นรอประกอบการรับแก้วบางรถการเงินพระรามสองเป็นทัพพระรามสองสมัยนั้นครับ140สมัยพักแล้วนะครับไม่เป็น40นะครับต่อ8220นะครับที่วัดสน54ขยะพระบ้านครับทีเอสพยาไทยทีเอสราชบุรีครับสะพานหัวช้างและเอเชียขยะพระบ้านและราชประสงค์เป็นตำรวจนะครับ54ประตู12นะครับ42มาเรียบร้อยนะครับส่งเรียบร้อย